ขอต้อนรับสู่เส้นทางอุตสาหกรรมยาสูบในประเทศไทยจากก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่สู่มิติใหม่ในวันนี้รัฐบาลได้จัดตั้งโรงงานยาสูบขึ้นเมื่อวันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2482 โดยซื้อกิจการจากห้างหุ้นส่วนบุรพายาสูบจำกัดสะพานเหลืองเพื่อดำเนินกิจการอุตสาหกรรมซิกาเรตภายใต้การควบคุมของกรมสรรพสามิตโรงงานยาสูบได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นนิติบุคคลภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและเปลี่ยนชื่อเป็นการยาสูบแห่งประเทศไทยใช้ชื่อย่อว่ายสท.จากนั้นในปีพ.ศ. 2561 จึงได้ย้ายฐานการผลิตยาสูบไปยังสวนอุตสาหกรรมโรจนะโดยใช้ชื่อว่าการยาสูบแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยากระบวนการผลิตบุหรี่กว่าจะมาเป็นบุหรี่ของการยาสูบแห่งประเทศไทยต้องผ่านขั้นตอนและกระบวนการผลิตอย่างไรบ้างถ้าอยากรู้ตามมาดูกันเลยเริ่มต้นจากกระบวนการด้านใบยาโดยรับซื้อใบยาที่มีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรฐานจากเกษตรกรชาวไร่ยาสูบเพื่อนำไปแยกก้านและอบใบยาที่โรงอบใบยาก่อนนำส่งไปยังโรงงานผลิตยาสูบ6เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตเสร็จแล้วส่งขึ้นสายพานลำเลียงหีบเข้าไปยังอาคารคลังเก็บบุหรี่สำเร็จรูปโดยผ่านเครื่องคัดแยกตราบุหรี่และตรวจนับสินค้าก่อนนำหีบบุหรี่ลงจากสายพานขึ้นจัดเรียงบนชั้นจัดเก็บโดยมีระบบการบริหารจัดการคลังสินค้าที่ทันสมัยการเบิกจ่ายสินค้าออกจากที่จัดเก็บด้วยระบบ ASRS เพื่อเตรียมการจัดส่งและขนส่งสินค้าต่อไปการยาสูบแห่งประเทศไทย